ผมอาจารย์ชัชวาล พานุสุภนิรันดร์นะครับเป็นอาจารย์อยู่คณะวิทยาการจัดการครับได้รับโอกาสในการที่มาดูแลทีมสตาร์ทอัพของนักศึกษาราชภัฏที่จะต้องไปแข่งก็ได้รับการแนะนำจากเพื่อนอาจารย์นะครับที่เขาได้ทำมาก่อนนะครับประกอบกับตัวเองมีพื้นฐานในการที่จะทำงานพวกโครงการแต่เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์แล้วก็โชคดีนิดนึงตรงที่ว่าเราได้ทำโครงการตั้งแต่ตอนที่มันจะเป็นที่ดินล้างๆจนหมู่บ้านส่งมอบหมดเรียบร้อยดังกล่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเห็น business model ที่เขาทำเป็น business ซึ่งแน่นอนครับเราสามารถใช้แนวความคิดนี้มาประยุกต์ใช้กับธุรกิจในหลายๆประเภทได้เพราะว่ามันก็คือการทำ business model ที่เป็นการศึกษาความเป็นไปได้ของการทำธุรกิจทั้งหมดครับสตาร์ทอัพก็เป็นแค่พาร์ทหนึ่งของการศึกษา feasibility study นั่นเองครับสตาร์ทอัพก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวเนื้อของสตาร์ทอัพเนี่ยมันคืออะไรนะสตาร์ทอัพเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ธุรกิจที่มันเติบโตได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมครับนะครับมัน repeatable กับ scalable เพียงแต่ว่ามันเป็นพาร์ทหนึ่งของการทำธุรกิจที่มีลักษณะจำเพาะในแง่ของการเรียนแล้วเนี่ยนะครับมันมีข้อดีอยู่อย่างนึงก็คือว่าทำให้นักเรียนเนี่ยได้สัมผัสกับประสบการณ์จริงกึ่งเสมือนนะฮะเหตุผลเพราะอะไรเพราะเป็นการแข่งนะครับแต่ก็ยังไม่เชิงเป็นแนวความคิดจริงๆแต่เด็กจะได้รับการในการที่ไปแข่งทำให้เด็กรู้สึกว่าวิชาการที่ได้เรียนไปไม่ได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้ของจริงๆนะเด็กก็จะไม่รู้สึกว่าเป็นการท่องเพื่อไปสอบอันนี้เป็นข้อดีอันที่1ที่ผมคิดว่าสำคัญอีกพาร์ทหนึ่งนะครับที่สำคัญคือในแง่ของอาจารย์ที่ทำช่วยในสตาร์ทอัพเนี่ยอาจารย์ก็จะได้ประสบการณ์จากการที่ได้ไปเจอทีมของตามมหาลัยต่างๆนะได้เจออาจารย์ที่ปรึกษาของมหาลัยต่างๆแล้วก็ได้เจอกรรมการที่เขามาทำการดีเฟนต์สตาร์ทอัพเนี่ยนะครับมาสอบสตาร์ทอัพมาตอบคำถามมาซักถามนักเรียนนักศึกษานะครับจะทำให้อาจารย์ที่เข้าโครงการนี้ครับมีมุมมองในเชิงบิสเนสที่กว้างมากขึ้นครับผมขอแบ่งเป็นกรณีของนักศึกษาก่อนนะครับปัจจัยพาร์ทแรกเนี่ยขอดูที่ตัวนักศึกษาก่อนครับ1นักศึกษาเนี่ยควรจะต้องมีพื้นฐานทางทฤษฎีมาแล้วหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดนะฮะการตลาดทฤษฎีจะต้องแม่นนะครับเพราะว่าการที่เข้าไปตอบสตาร์ทอัพจะต้องมีความเป็นระบบของการคิดนะครับพอยที่2คือจะต้องมีความรู้ในเชิงการเงินขนาดหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนเดี๋ยวนี้เราเรียนได้ง่ายๆเพราะเราสามารถใช้ business canvas 8 ช่อง 9 ช่องแล้วแต่ตำราของแต่ละคนเข้ามาประยุกต์ใช้ซึ่งมันเป็นการทำ feasibility study เนี่ยแบบง่ายๆแล้วเข้าใจง่ายเหมือนเราเรียน MBA ในเวลาที่ประมาณแค่1 เทอมก็จบแล้วก็นำไปใช้จริงได้ค่อนข้างมากนะอันนี้คือ point แรกคือเด็กต้องมีพื้นฐานนะครับ point ที่2สำหรับเด็กที่จะมาทำสตาร์ทอัพเนี่ยเด็กต้องมี mindset ว่าไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่อยากให้มี feeling ของการที่เป็น owner ของการที่จะทำธุรกิจนั้นๆเพราะจะทำให้เด็กรู้จักการเสิร์ชการค้นคว้าแล้วก็มุ่งมั่นมันเหมือนกับเป็นการจำลองตัวเองที่จะทำธุรกิจจริงๆในอนาคตถ้าเด็กยังขาด mindset ตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าการเสิร์ชข้อมูลการหาข้อมูลการที่จะเตรียมการตอบคำถามจะดรอปลงไปครับอันนี้คือพาร์ทของนักเรียนพาร์ทของอาจารย์นะครับอาจารย์จะต้องมีประสบการณ์ขนาดหนึ่ง2อาจารย์จะต้องเป็นคนที่ให้คำแนะนำปรึกษาได้ค่อนข้างมากถ้าไม่ได้ก็ต้องพยายามหาคนที่มีความสามารถเนี่ยเข้ามาประกบเพิ่มเพื่อจะได้โอกาสในการที่จะแข่งขันและชนะมากขึ้นส่วนพาร์ทที่3เนี่ยถ้าเป็นโครงงานบางอย่างที่เป็นงานจากวิจัยของมหาลัยอยู่แล้วเนี่ยโครงงานดังกล่าวนี้จะต้องเป็นโครงงานที่มีความเป็นรูปธรรมขนาดหนึ่งก่อนนะครับความว่าความเป็นรูปธรรมนี้เข้าใจใช่ไหมฮะก็คือมันจะต้องมีหลักปีฐานเพราะว่ากรรมการถามเนี่ยจะต้องมีเอกสารรองรับงานวิจัยที่เป็นการยืนยันเพื่อจะทำให้เวลากรรมการเขาสอบถามมาเนี่ยเราจะเกิดความหนักแน่นแล้วก็มั่นใจในการที่จะตอบคำถามครับจะมีองค์ประกอบสามัญแล้วก็ที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบภาพรวมองค์ประกอบภาพรวมคืออะไรครับทุกคนต้องมีเวลาพร้อมกันอย่างช่วงนี้จะเป็นการสอบนะฮะจะทำให้เวลาที่เด็กจะ contribute ในการทำตัวนี้ได้น้อยนะฮะอาจารย์ก็จะเป็นช่วงใกล้สอบก็จะ contribute น้อยเพราะฉะนั้นการทำสตาร์ทอัพเนี่ยจะต้องมีเวลาค่อนข้างพร้อมครับนี่เป็นองค์ประกอบสำคัญครับ